ตงโมพูดได้กลายเป็นเจ้าของเกาะลับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกินนารีบุกมาทำลายพืชผลบนเกาะจากแตงโมกลมกลิ้งจะกลายเป็นราชาได้ยังไงเรื่องราวของเขาจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของชมพูราชแตงเขียวขาดนานมาแล้วทางทิศใต้ของเมืองพาราณสีนั้นจะเป็นหมู่บ้านของคนยากจนและในหมู่บ้านแห่งนี้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังหาเลี้ยงชีพด้วยการตัดฟืนไปขายพวกเขาเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ทุกวันแต่ถึงแม้ว่าทั้งสองจะยากจนแค่ไหนสองสามีภรรยาก็ยังคงตั้งตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเสมอไม่เคยคิดคดทำในสิ่งที่ไม่ดีเลยแถมยังเป็นคนที่มีน้ำใจมากพวกเขาจึงเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนเมื่อหญิงตัดฟืนเริ่มตั้งครรภ์ชาวบ้านจึงพากันแวะเวียนมาช่วยเหลือทั้งคู่อยู่เสมอทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากแต่ทว่าเรื่องเลวร้ายดันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวครับเมื่อชายตัดฟืนผู้เป็นสามีเกิดล้มป่วยและตายจากไปก่อนที่จะได้เห็นหน้าลูกทำให้ภรรยาเนี่ยจะต้องเผชิญกับความโศกเศร้าพร้อมกับความยากลำบากแบบทวีคูณเพราะจะต้องทำทุกอย่างด้วยตนเองทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอดแต่หญิงตัดฟืนเนี่ยก็ยังพอมีโชคอยู่บ้างครับเพราะบุตรชายในครรภ์ของเธอคือพระโพธิสัตว์ลงมาเกิดเมื่อเด็กชายในท้องเห็นถึงความยากลำบากของแม่เขาจึงคิดว่าถ้าหากตนเองคลอดออกมาเป็นคนเนี่ยแม่จะต้องยิ่งลำบากมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นล่ะครับลูกของหญิงตัดฟืนจึงเกิดออกมาเป็นลูกแตงโมสีเขียวสดใสสร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่หญิงตัดฟืนมากๆเพราะแม้ว่าลูกของเธอจะเป็นแตงโมแต่ก็ยังสามารถพูดจาและสื่อสารกับเธอได้ทุกอย่างหญิงตัดฟืนจึงตั้งชื่อให้กับลูกชายของเธอว่าชมพูราชแตงเขียวและเลี้ยงดูลูกชายแตงโมของเธอต่อไปอย่างดีที่สุดลูกแตงโมของหญิงตัดฟืนนั้นเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับเติบโตขึ้นทุกวันโดยที่ไม่ต้องป้อนนมป้อนข้าวหรือดูแลอะไรมากมายแค่จะต้องอุ้มเขาไว้เวลาที่จะไปไหนมาไหนด้วยเท่านั้นซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับทุกคนเด็กชายชมพูราชแตงเขียวเนี่ยไม่ได้เป็นผลแตงโมจริงๆแต่เป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับมนต์วิเศษอาศัยอยู่ในผลแตงโมที่มีห้องสวยงามมีอ่างน้ำใสที่ไม่เคยเหือดแห้งและก็มีอาหารสมบูรณ์พร้อมให้กินอยู่ทุกวันและแม้ว่าเด็กชายจะเป็นเพียงลูกแตงโมก็ตามนะครับแต่เขาก็ช่างพูดช่างเจรจามากๆก็เลยกลายเป็นที่รักของชาวบ้านในหมู่บ้านทุกๆคนสองแม่ลูกจึงได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งเวลาผ่านไปนานถึง14ปีตอนนี้เองล่ะครับชมพูราชแตงเขียวก็ตระหนักได้ว่าแม่ของตนเนี่ยเริ่มที่จะแก่ตัวขึ้นทุกวันเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้แม่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสบายเด็กชายจึงเริ่มเสาะหาที่ทางเพื่อที่จะทำมาหากินด้วยตนเองทันทีและตอนนั้นเองล่ะครับก็มีข่าวว่านายฮ้อยกำลังหาลูกเรือจำนวนมากเพื่อขึ้นเรือสำเภาหลายร้อยลำไปค้าขายต่างเมืองชมพูราชแตงเขียวจึงอยากจะขึ้นเรือไปลองค้าขายดูบ้างเขาจึงร้องขอให้แม่เนี่ยพาไปฝากขึ้นเรือของนายฮ้อยตอนแรกเนี่ยนะครับหญิงตัดฟืนก็รู้สึกเป็นห่วงลูกชายที่เป็นลูกแตงโมกลัวว่าขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยจะไปลำบากคนอื่นเขาแต่ชมพูราชแตงเขียวเนี่ยก็มีความตั้งใจแน่วแน่มากว่าจะออกเดินทางไปให้ได้หญิงตัดฟืนก็เลยใจอ่อนอุ้มชมพูราชแตงเขียวเดินทางไปยังท่าเรือและก็ฝากฝังให้นายฮ้อยเนี่ยพาลูกแตงโมของเธอไปด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยเหล่าพ่อค้าก็ไม่ยอมให้ลูกแตงโมขึ้นเรือไปด้วยนะครับทุกคนซ้ำยังหัวเราะเยาะที่ลูกแตงโมคิดอยากจะไปค้าขายเหมือนกับคนแต่ก็เห็นถึงความพยายามของหญิงตัดฟืนนายฮ้อยจึงเกิดความสงสารอนุญาตให้ชมพูราชแตงเขียวขึ้นเรือสำเภาไปด้วยกันจากวันนั้นแหละครับเรือขนสินค้าของนายฮ้อยก็แล่นออกจากเมืองพาราณสีไปอย่างราบรื่นเป็นเวลา7 วัน 7 คืนจนกระทั่งมาถึงเกาะแห่งหนึ่งเรือหลายร้อยลำของนายฮ้อยก็ไปหยุดพักที่นี่เพื่อเติมน้ำเติมเสบียงขึ้นเรือฝ่ายชมพูราชแตงเขียวก็มีลูกเรือพาไปตักน้ำด้วยก็เลยได้มีโอกาสเที่ยวและได้เห็นว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยมีดินมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำการเพาะปลูกชมพูราชแตงเขียวจึงอยากจะอยู่ที่เกาะแห่งนี้ต่อเขาก็เลยตัดสินใจไปร้องขอให้นายฮ้อยเนี่ยปล่อยเขาไว้บนเกาะพร้อมกับเมล็ดพืชพันธุ์ส่วนหนึ่งในการเพาะปลูก
ซึ่งตอนแรกเนี่ยนายฮ้อยก็ไม่ยอมนะครับเพราะนึกไม่ออกเลยว่าลูกแตงโมเนี่ยจะอยู่ในเกาะเพียงลำพังได้ยังไงแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ต้านคำอ้อนวอนของชมพูราชแตงเขียวไม่ได้นายฮ้อยก็เลยต้องยินยอมปล่อยลูกแตงโมเอาไว้บนหาดทรายพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็ร่ำลาเพื่อออกเดินทางไปค้าขายต่อไปฝ่ายชมพูราชแตงเขียวเมื่อได้เห็นว่าตนอยู่บนเกาะเพียงลำพังแล้วเขาก็ออกมาจากลูกแตงโมปรากฏร่างเป็นเด็กหนุ่มวัย14 ปีที่รูปงามสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมยังใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ราวกับชาวสวรรค์อีกด้วยและในเช้าวันต่อมาครับชมพูราชแตงเขียวก็เริ่มลงแรงถางป่าปรับหน้าดินลงมือปลูกทั้งข้าวผักผลไม้หลายชนิดโดยเฉพาะแตงโมจนเต็มเกาะและภายในเวลาเพียงแค่3 เดือนครับพืชผลของชมพูราชแตงเขียวก็เติบโตงดงามพร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยวแต่ทว่าวันนั้นเองครับทุกคนขณะที่ชมพูราชแตงเขียวอยู่ในทุ่งนาบนท้องฟ้าสีครามนางกินรี7 พี่น้องธิดาของท้าวอุทุมพรแห่งเมืองจอมดอยณเขาไกรลาดก็ได้บินผ่านมายังเกาะแห่งนี้ซึ่งในทุกๆ6 เดือนกินรีทั้ง7มักจะพากันบินมาเล่นน้ำยังเกาะแห่งนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่วันนี้พวกเธอกลับต้องแปลกใจครับเมื่อได้เห็นพืชผลมากมายขึ้นอยู่เต็มเกาะไปหมดกินรีทั้ง7 นางเนี่ยก็เข้าใจว่าพืชผลเหล่านี้มันคงผุดขึ้นมาเองเพราะพวกเธอไม่เคยเห็นว่าจะมีใครอยู่บนเกาะแห่งนี้เลยกินรีทั้ง7 นางจึงพากันเดินเล่นอยู่ในสวนผักเหยียบย่ำพืชผลตามพื้นดินโดยไม่ได้ตั้งใจก่อนจะลงไปเล่นน้ำโดยที่พวกนางเนี่ยนะครับได้ถอนรากถอนใบแตงโมออกมาเพื่อเอามาปูพื้นสำหรับวางปีกของตนเองไม่ให้โดนหนอนโดนแมลงขณะที่เหล่ากินรีกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนี้เองแหละครับชมพูราชแตงเขียวก็เสร็จงานจากทุ่งนาพอดีเขาจึงเดินกลับมาตรวจดูสวนผักสวนแตงโมแล้วก็พบว่าตอนนี้มันเละเทะไปหมดแล้วเขาพยายามหาต้นตอของความเสียหายนี้ทันทีเลยนะครับจนกระทั่งได้มาเจอพวกกินรีกำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนานและก็ได้เห็นปีกของนางกินรีวางทิ้งเอาไว้บนใบแตงโมของตนเองที่ถูกทำลายไปชมพูราชแตงเขียวจึงขโมยปีกกินรีทั้งหมดไปเพราะโมโหแล้วก็จัดการเอาลูกแตงโมวิเศษของตนเองวางทับปีกเอาไว้จากนั้นก็เข้าไปอยู่ในลูกแตงโมแล้วบันดาลให้ลูกแตงโมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นเพื่อไม่ให้เหล่ากินรีเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายเอาปีกคืนได้จนกระทั่งพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าเหล่ากินรีที่เล่นน้ำกันอย่างหนำใจแล้วพวกนางก็พากันขึ้นจากน้ำรีบไปเก็บเอาปีกของตนเองเพื่อที่จะบินกลับบ้านแต่ปีกของพวกเธอเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้กินรี7 พี่น้องจึงพยายามเดินตามหาปีกไปทั่วทั้งเกาะจนได้มาเจอว่าปีกของตนเองเนี่ยถูกแตงโมผลใหญ่วางทับเอาไว้กินรีทั้ง7 นางเนี่ยนะครับพยายามช่วยกันใช้แรงทั้งหมดผลักและยกแตงโมเพื่อที่จะเอาปีกคืนแต่แตงโมประหลาดลูกนี้เนี่ยมันใหญ่และก็หนักมากๆแม้แรงของพวกเธอทั้ง7 คนรวมกันเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะยกหรือเคลื่อนย้ายมันออกได้เลยขณะที่เหล่ากินรีกำลังเหนื่อยหอบอยู่นั่นเองชมพูราชแตงเขียวก็เอ่ยปากพูดกับนางกินรีทั้ง7ตำหนิติเตียนพวกนางที่มาทำลายสวนแตงโมของเขาทั้งที่พืชผลเนี่ยใกล้จะได้เก็บเกี่ยวอยู่แล้วพวกนางกินรีที่เข้าใจผิดคิดว่าผักผลไม้เหล่านั้นโตขึ้นมาเองก็พยายามขอโทษชมพูราชแตงเขียวอย่างจริงใจแต่ชมพูราชแตงเขียวเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆครับเขาต้องการให้นางกินรีเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายที่เหมาะสมให้กับตนเหล่านางกินรีจึงได้แต่ท้อใจก่อนจะขอโอกาสกลับไปหาท้าวอุทุมพรเพื่อขอค่าเสียหายมาคืนให้เมื่อตกลงกันได้แบบนั้นแล้วชมพูราชแตงเขียวจึงคืนปีกกินรีให้กับนางกินรี6 คนก่อนส่วนกินรีคนสุดท้องเนี่ยจะต้องอยู่เป็นตัวประกันที่เกาะแห่งนี้เมื่อทั้ง2 ฝ่ายยอมรับในข้อตกลงพี่กินรีทั้ง6 คนก็ร่ำลาน้องเล็กบินกลับไปยังเมืองจอมดอยแล้วเล่าเรื่องของชมพูราชแตงเขียวให้กับท้าวอุทุมพรได้ฟังซึ่งท้าวอุทุมพรเนี่ยก็ไม่ได้เข้าข้างลูกนะครับทุกคนเขาโกรธลูกสาวมากๆที่ไปก่อปัญหาไปทำลายข้าวของผู้อื่น
และเพื่อจะแก้ปัญหานี้ให้จบลงโดยดีท้าวอุทุมพรจึงจัดการสั่งเคลื่อนขบวนเรือสมบัติ7 ลำออกเดินทางจากท่าเรือเมืองจอมดอยโดยในเรือลำที่7นั้นนะครับได้จัดทำเป็นปราสาททองคำประดับอัญมณีขึ้นมาเพื่อเป็นค่าเสียหายให้ด้วยไม่นานนักท้าวอุทุมพรลูกสาวทั้ง6และบริวารก็ได้พาเรือทั้ง7 ลำแล่นมาจอดเทียบท่ากันที่เกาะของชมพูราชแตงเขียวก่อนที่ท้าวอุทุมพรจะเร่งเข้าไปขอโทษกับการกระทำของลูกสาวทั้ง7ของตนชมพูราชแตงเขียวที่เห็นว่าตนได้รับค่าชดใช้และคำขอโทษที่จริงใจแล้วก็ยินยอมที่จะคืนปีกพร้อมกับตัวประกันให้และยุติเรื่องบาดหมางครั้งนี้ให้จบลงแต่โดยดีท้าวอุทุมพรจึงกล่าวคำร่ำลาพาลูกสาวและบริวารบินกลับไปยังเมืองอย่างสบายใจฝ่ายชมพูราชแตงเขียวเมื่อได้เห็นว่าไม่มีใครแล้วเขาก็ออกมาจากลูกแตงโมแล้วเข้าไปสำรวจสมบัติบนเรือทั้ง7 ลำอย่างเพลิดเพลินก่อนจะไปยังปราสาทสีทองและหลับนอนอยู่ในห้องหับนั้นอย่างสุขสบายนานถึง3 วัน 3 คืนจนกระทั่งขบวนเรือสำเภาของนายฮ้อยที่ไปค้าขายต่างเมืองได้แล่นเรือผ่านกลับมายังเกาะแห่งนี้อีกครั้งพวกนายฮ้อยเนี่ยก็ถึงกับต้องตกตะลึงเลยนะครับเมื่อได้เห็นเรือบรรทุกสมบัติเรียงรายกันอยู่เต็มหน้าหาดชมพูราชแตงเขียวที่เห็นเรือนายฮ้อยกลับมาเขาก็คิดวนเวียนอยู่นานเลยนะครับก่อนจะตัดสินใจอยู่ในร่างคนเดินออกจากปราสาทเรือเพื่อไปกล่าวต้อนรับและชักชวนพวกนายฮ้อยให้ขึ้นเรือมาเฉลิมฉลองด้วยกันและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดของตนเองให้กับพวกเขาฟังว่าเขาก็คือชมพูราชแตงเขียวลูกแตงโมที่นายฮ้อยวางทิ้งไว้บนหาดทรายนั่นเองนายฮ้อยและลูกเรือทุกคนเนี่ยต่างพากันอัศจรรย์ใจมากๆกล่าวชื่นชมยินดีกับชมพูราชแตงเขียวที่ได้มีสมบัติทรัพย์สินมากมายขนาดนี้หลังจากค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองผ่านไปแล้วชมพูราชแตงเขียวก็แจกจ่ายทองคำและสมบัติส่วนหนึ่งให้กับนายฮ้อยและลูกเรือเพื่อตอบแทนที่ได้ให้เขาเนี่ยโดยสารเรือมาด้วยแล้วก็ขอเดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับพวกนายฮ้อยและทุกๆคนแต่ชมพูราชแตงเขียวเนี่ยยังไม่อยากเปิดเผยตัวตนให้กับทุกคนในเมืองพาราณสีได้รับรู้เขาจึงร้องขอให้นายฮ้อยและเพื่อนๆชาวเรือปกปิดเรื่องของเขาให้เป็นความลับต่อไปซึ่งนายฮ้อยและลูกเรือทั้งหลายเนี่ยก็รับปากว่าจะปกปิดเอาไว้ให้เป็นอย่างดีเมื่อทั้งหมดตกลงกันได้แล้วชมพูราชแตงเขียวก็กลับเข้าสู่ลูกแตงโมมอบหมายให้นายฮ้อยเป็นคนคุมเรือทั้งหมดกลับไปยังเมืองพาราณสีต่อไปเมื่อเรือของนายฮ้อยและเรือสมบัติทั้ง7 ลำของชมพูราชแตงเขียวมาเทียบท่าความอลังการของเรือทั้ง7 ลำเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านแห่แหนกันมาดูเรือสมบัติและปราสาทเรือสีทองกันจนเต็มหน้าหาดตอนนั้นเองล่ะครับหญิงตัดฟืนแม่ของชมพูราชแตงเขียวก็ได้ข่าวว่าลูกชายแตงโมของเธอกลับบ้านแล้วเธอจึงรีบวิ่งมายังท่าเรือและพยายามแทรกตัวผ่านฝูงชนที่แออัดเพื่อเข้าไปหาลูกแต่ด้วยความยากจนของเธอหญิงตัดฟืนจึงถูกผู้อื่นผลักไสไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้ท่าเรือได้เลยชมพูราชแตงเขียวที่เห็นแม่ถูกรังแกเนี่ยจึงรีบขอให้นายฮ้อยไปเชิญแม่มาอยู่บนปราสาทเรือด้วยกันนายฮ้อยจึงรีบมาพาหญิงตัดฟืนขึ้นไปบนปราสาทเรือท่ามกลางสายตาของชาวเมืองทุกคนที่ดูถูกเธอเอาไว้และนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับชมพูราชแตงเขียวและแม่ก็อาศัยอยู่ด้วยกันบนปราสาทเรืออย่างมีความสุขมีนายฮ้อยและเพื่อนๆชาวเรือเนี่ยคอยทำหน้าที่ดูแลเรือทั้ง7 ลำและอยู่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ต่อกันเสมอจนเวลาผ่านพ้นไปนานหลายปีชมพูราชแตงเขียวที่โตเป็นหนุ่มขึ้นทุกวันก็เริ่มอยากจะมีคู่ครองเหมือนเช่นกับคนทั่วๆไปเขาจึงอ้อนวอนให้แม่เนี่ยไปสู่ขอเจ้าหญิงนันทิราธิดาของพระราชาให้หญิงตัดฟืนที่ได้ฟังดังนั้นก็ไม่อยากจะขัดใจลูกเธอจึงจัดเตรียมเครื่องบรรณาการมากมายเดินขบวนเข้าวังหลวงไปเจรจาสู่ขอเจ้าหญิงนันทิรากับราชาพร้อมกับเล่าเรื่องของชมพูราชแตงเขียวให้แก่ราชาได้ฟังว่าแม้ลูกของเธอจะเป็นแค่แตงโมแต่ก็ไม่เคยทำให้แม่ต้องลำบากกายหรือลำบากใจเลยแถมยังเก่งกาจสามารถออกเรือไปค้าขายแล้วก็กลับมาพร้อมกับสมบัติมากมายได้แทนที่พระราชาจะรู้สึกรังเกียจหรือหัวเราะเยาะเขากลับรู้สึกประหลาดใจและประทับใจมากเลยนะครับที่ลูกแตงโมของหญิงตัดฟืนเนี่ยมีจิตใจเยี่ยงมนุษย์และมีสมบัติมากมายพร้อมที่จะดูแลลูกสาวของตนได้พระราชาจึงตกลงว่าจะยอมยกลูกสาวให้
แต่มีเงื่อนไขอยู่ครับว่าชมพูราชแตงเขียวเนี่ยจะต้องสร้างสะพานทองตั้งแต่ท่าเรือมาจนถึงปราสาทของวังหลวงให้ได้ภายใน7 วันเมื่อชมพูราชแตงเขียวได้รับภารกิจแล้วเขาก็ไม่ได้หวั่นใจอะไรเลยนะครับเร่งลงมือวางแผนและก่อสร้างสะพานในทันทีโดยขอให้นายฮ้อยเนี่ยไปเกณฑ์เพื่อนและญาติพี่น้องในหมู่บ้านของตนมาช่วยกันสร้างสะพานทองให้ด้วยซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับก็ล้วนเป็นมิตรที่พร้อมจะช่วยเหลือชมพูราชแตงเขียวอย่างเต็มที่พวกเขาเนี่ยนะครับได้ทำการขนทองคำจากเรือทั้ง7 ลำออกมาสร้างสะพานปรากฏว่าทองคำเหล่านั้นไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยไม่ว่าจะขนทองคำออกจากเรือไปมากเท่าไรทองคำนั้นมันก็ยังคงงอกออกมาจนเต็มเรืออยู่ดีการใช้ทองคำสร้างสะพานในครั้งนี้จึงสำเร็จได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดพระราชาที่ได้เห็นสะพานทองคำค่อยๆถูกสร้างมาจนถึงวังหลวงได้ก็ได้แต่กล่าวชื่นชมและก็ตกตะลึงอย่างมากเลยนะครับรีบตกลงที่จะยกลูกสาวให้กับชมพูราชทันทีแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะไปถามความสมัครใจของนางนันทิราผู้เป็นลูกสาวด้วยว่าเธอเนี่ยยินดีที่จะแต่งงานกับแตงโมพูดได้ไหมซึ่งนางนันทิราเนี่ยก็ไม่ได้รังเกียจชายแตงโมเลยนะครับยินดีจะแต่งงานกับชมพูราชแตงเขียวแต่โดยดีงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาจึงถูกจัดขึ้นทุกคนต่างยินดีปรีดากับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีการเฉลิมฉลองนานหลายวันและหลังจากที่งานแต่งเสร็จสิ้นลงนางนันทิราก็ได้ย้ายไปอยู่กับชมพูราชแตงเขียวอย่างมีความสุขซึ่งชมพูราชแตงเขียวนั้นนะครับจะคอยสังเกตเสมอว่าที่นางนันทิรายอมแต่งงานกับเขาเนี่ยเพราะสมบัติอันมากมายมหาศาลของเขาหรือเปล่าแต่พออยู่กินกันไปได้สักพักใหญ่ชมพูราชแตงเขียวก็ได้รับรู้ว่านางนันทิรานั้นให้เกียรติเขาเสมอต้นเสมอปลายมากไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยเมื่อมั่นใจในภรรยาของตนแล้วชมพูราชแตงเขียวก็ตัดสินใจปรากฏร่างที่แท้จริงให้กับนางนันทิราได้เห็นซึ่งนางนันทิราเนี่ยก็ยังคงยิ้มแย้มและก็รักชมพูราชแตงเขียวไม่ต่างจากตอนที่เขาเป็นแตงโมเลยทำให้ความรักของทั้งคู่ยังคงชื่นมื่นและหอมหวานอยู่ทุกวันคืนหลังจากที่ชมพูราชแตงเขียวได้เผยตัวตนต่อภรรยาแล้วชมพูราชแตงเขียวก็อยากจะลองใจพระราชาและแม่ของตนเองว่าพวกเขานั้นจะมีความรักต่อลูกเขยและลูกสะใภ้หรือไม่วันหนึ่งครับชมพูราชแตงเขียวจึงนัดแนะกับนางนันทิราให้เข้าไปอยู่ในลูกแตงโมส่วนตนเองจะนอนหลับอยู่ข้างๆลูกแตงโมแทนดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สองสามีภรรยาวางแผนกันแล้วพวกเขาก็พากันนอนหลับรอให้สาวใช้มาปลุกในตอนเช้าจนกระทั่งเช้าตรู่เหล่าสาวใช้ทั้งหลายที่ขึ้นเรือมาปลุกเจ้าชายแตงโมและเจ้าหญิงตามปกติก็ต้องแปลกใจเมื่อได้เข้ามาเจอกับชายรูปงามนอนอยู่กับลูกแตงโมส่วนเจ้าหญิงเนี่ยก็หายตัวไปไหนไม่รู้พวกนางจึงรีบเอาเรื่องไปบอกแก่พระราชาในทันทีพระราชาจึงเร่งมายังห้องของลูกพร้อมกับแม่ของชมพูราชแตงเขียวทั้งสองเนี่ยต่างพากันสงสัยนะครับว่าชายรูปงามคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วนางนันทิราหายไปไหนชมพูราชแตงเขียวจึงตื่นขึ้นมาบอกว่าตนเนี่ยคือลูกชายของหญิงตัดฟืนและลูกเขยของพระราชาแต่ทุกคนตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อเพราะคิดมาตลอดว่าชมพูราชแตงเขียวเป็นผลแตงโมชมพูราชแตงเขียวจึงแสดงเรื่องอัศจรรย์ต่อสายตาทุกคนโดยการอธิษฐานแล้วเปิดประตูแตงโมวิเศษออกเผยให้เห็นห้องหับที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามในลูกแตงโมและมีนันทิราตัวเล็กที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจอยู่ภายในลูกแตงโมด้วยพระราชาและทุกคนเนี่ยต่างก็อัศจรรย์ใจมากหญิงตัดฟืนเนี่ยก็ดีใจมากๆถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเมื่อได้เห็นหน้าตาของลูกชายตัวเองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับชมพูราชแตงเขียวก็ไม่ปิดบังตัวจริงของเขาอีกต่อไปและหลังจากนั้นไม่นานพระราชาก็แต่งตั้งให้ชมพูราชแตงเขียวขึ้นเป็นเจ้าเมืองพาราณสีโดยมีนางนันทิราเป็นมเหสีอยู่เคียงข้างคอยดูแลบ้านเมืองให้สงบสุขร่มเย็นและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของชมพูราชแตงเขียวที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง
กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย